ลี่เฮ้ยอะไรเฮ้ยนี่คุณหลับในเหรอเนี่ยนี่คุณหลับในเหรอไม่ใช่คุณโอ้นี่คุณรู้จัก Predator ไหม Predator เนี่ยภาพยนตร์น่ะอ๋อที่เวลามันสับประหลาดแล้วเสียงเวลาเขายังไม่ตัวยังไม่ออกเนี่ยเสียงเขาจะมาก่อนนี่เสียงเขาอย่างนี้เหรอคุณมาครับคุณมาฮะคุณเหมือนผมอยู่กองถ่ายเลยตอนนั้นที่ผมอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เรียกหยวนเข้าฉากนั่นมาดับในตายังลืมอยู่อันนี้คือผมเนี่ยพยายามเรียนเสียงอยู่พยายามจะเรียนเสียง Predator เป็นอย่างนี้เพราะว่ากลุ่มอาชีพนี้นะครับจะอยู่เบื้องหลังของภาพยนตร์ของโฆษณาซึ่งจำเป็นจะต้องใช้เสียงในการเพิ่มอรรถรสเพื่อเพิ่มอรรถรสนะครับเพราะว่าเวลาเราถ่ายภาพยนตร์หรือว่าทำโฆษณาต่างๆเหล่านี้เสียงที่มีความจำเป็นเนี่ยมันมีผลนะมีผลมากนี่คือกลุ่มบุคคลที่สังเคราะห์เสียงเหล่านี้ขึ้นมาโอ้โหสุดยอดกลุ่มอาชีพนี้เขามีวิธีการทำงานยังไงเดี๋ยวไปดูกันก่อนแล้วค่อยกลับมาคุยอีกทีนะฮะเชิญครับกับ Foley Artist คุณบิ๊กครับมาเลยครับช่วง Men to Men สนับสนุนโดย Acer bsuit.com ศูนย์รวมสาระบันเทิงและความรู้สู่เกมสนุกของทุกคนบางคนเรียกว่าเป็นนักประดิษฐ์เสียงแต่ว่าจริงๆแล้วผมรู้สึกว่ามันจะเป็นนักแสดงผ่านทางเสียงมากกว่าอย่างพี่เดียวเป็นนักแสดงใช่ไหมครับก็คือจะมีหน้ากล้องแล้วก็เราก็ acting ใช่ไหมครับเรามีการ acting แสดงสื่ออารมณ์แต่ของผมเนี่ย acting เหมือนกันแต่ว่ามันออกมาแค่เสียงคือเขาจะได้ยินแค่เสียงแต่ผมต้อง acting เหมือนกับเราเป็นตัวละครนั้นเลยนะชื่ออาชีพนี้ชื่อว่า Foley Artist Foley Artist มาจากไหนครับคือคนทำคนแรกชื่อว่าแจ็คโฟลีย์เขาเอาเทคนิคนี้มาจากละครวิทยุคือเมื่อก่อนหนังยุคแรกๆเนี่ยนะครับเขาจะไม่มีการใส่เสียงเข้าไปหมายถึงว่าเขาจะเป็นหนังใบอย่างชาลีชัปลินแล้วก็เล่นประกอบออร์เคสตราเอาทีนี้มันก็จะพัฒนามาจากหนังที่เป็นดนตรีก็จะเป็นหนังพากย์เขาก็คือเขาจะไม่อัดเสียงหน้าเซตเขาก็จะมาพากย์อีกทีหนึ่งพอมันมีเสียงพูดเนี่ยแล้วมันไม่มีเสียงพร็อพต่างๆที่ตัวละครทำอย่างเช่นหยิบปืนจับปืนยิงปืนเสียงระเบิดอย่างเงี้ยครับบางทีเขาไม่อินกับคือคนดูเขาไม่อินกับสถานการณ์นั้นๆอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยรู้สึกมันมาไม่ถึงใช่เขาก็เลยต้องมีการใส่เสียงพวกนี้เข้าไปให้รู้สึกว่าแบบมันอินมากขึ้นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเขาก็จะมีขั้นตอน pre-pro ใช่ไหมครับ production แล้วก็ post production เป็น3ขั้นตอนของเราจะอยู่ในช่วง post production ครับคือหลังตัดต่ออีกนะครับเขาก็จะส่งไฟล์หนึ่งไปทำสีแล้วส่งไปทำเสียงเราก็จะอยู่ในขั้น process นั้นสุดท้ายเลยครับก่อนฉายเลยครับเขาก็จะ brief มาคร่าวๆแล้วที่เหลือเราก็มีหน้าที่ก็คือดูภาพแล้วก็คิดว่าเสียงไหนจะมีเสียงไหนไม่มีเราก็ใส่ไปตามที่เราคือเราเนี่ยมีหน้าที่ในการตัดสินใจตรงนี้ด้วยใช่ครับสมมุติพอเขาส่งมาใช่ไหมครับกระบวนการมันก็คือผมก็ต้องนั่งดูหนังก่อนรอบหนึ่งสมมุติว่าหนังเรื่องนึงยาวสัก100 นาทีอย่างเงี้ยครับเขาก็จะส่งมาเป็นม้วนละ20 นาทีผมก็ต้องนั่งดูทั้งหมดว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงตัวละครหลักมีกี่ตัวละครหลักนิสัยยังไงต้องจำซีนให้ได้ว่าต้นม้วน2เกิดอะไรขึ้นบ้างม้วน2จะเกิดอะไรขึ้นบ้างม้วน3เกิดอะไรขึ้นบ้างที่ต้องดูตัวละครทั้งหมดเพราะว่าเราจะได้วางแผนรองเท้าว่ารองเท้าคู่นี้จะใช้ของพระเอกนะเพราะว่ามีคาแรคเตอร์แบบนี้รองเท้าคู่นี้จะของนางเอกนะของตัวประกอบมีกี่ตัวรองเท้าเราจะพอไหมสมมุติว่าตัวประกอบเยอะมากอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องคำนวณอีกว่ารองเท้าที่เรามีมันพอไหมต้องซื้อเพิ่มไหมต้องหาอะไรยังไงไหมก็ต้องไปศึกษาแต่ภายในของจริงมันก็ต้องมีความเป็นภาพยนตร์อยู่ในหนังนะครับไม่ใช่ว่าแบบว่าสมมติว่านางเอกใส่ส้นสูงเราจะเอาส้นสูงคู่ไหนมาเดินก็ไม่ได้นะต้องเป็นคู่ที่เสียงเพราะด้วยแล้วสุดว่าถ้าเสียงนึงเราคิดออกมาแล้วเนี่ยครับการตัดสินใจว่าใช้เสียงนี้เป็นของใครบ้างเบื้องต้นจะเป็นของผมก็คือเป็นคนเลือกมาก่อนขั้นตอนที่2จะเป็นFoley Recordist ก็คือเป็นคนอัดเพราะว่าเขาจะได้ยินเสียงนี้ผ่านไมค์แล้วพอเราอัดเสร็จปุ๊บไปอยู่ในภาพส่งให้คนอีดิทก่อนคนอีดิทก็จะทำให้มันตรงกับภาพมากขึ้นหลังจากนั้นคนอีดิทก็จะส่งไปให้Re-recording Mixer นะครับเขาก็จะตัดสินใจแล้วว่าเสียงนี้ได้อันนี้ไม่ได้คือสุดท้ายแล้วมิกเซอร์เขาจะเห็นองค์ประกอบทุกอย่างแล้วเขาก็จะรู้ว่าได้กับไม่ได้
ที่มีไปอัดของจริง ๆ มีใช่ไหมครับ ที่อัดของจริงมีครับ มี ก็เสียงสัตว์เสียงเสือร้อง เสียงเครื่องบิน ครับ เสียงปืนยิงนะครับ มีเพียง หรือ เสียงนกเสียงอะไร เสียง ตอนเช้า เสียงนก ตอนกลางคืน ร้องนกร้องต้องอัดครับ แต่นกบินเราทำได้ อ๋อนกบินทำได้ ครับนก ทำไมครับนกบิน ก็เอาผ้ามาสะบัดเลยครับ เหรอ ใช่ แล้วเสียงมันจะได้เลย ได้ครับ มีจุดไหนไหมครั้งไหนไหมที่คิดไม่ออกเสนอไม่ผ่าน มีครับ เสียงอะไรครั้งนั้นเป็นเสียงอะไรแล้วยังไง เสียงคนน้ำแข็งครับ ในแก้วเหรอครับ ใช่ดูง่ายไหมครับ ดูง่ายก็แก้วใส่น้ำแข็งคนกุ้ง ผู้กำกับอยากได้น้ำแข็งที่ใสดูเป็นคริสตัล หมายถึงว่าฟังแล้ว ฟังแล้วใสเป็นคริสตัลครับ ใช่ไหม คือผมก็หาน้ำแข็งจาก ครับ ทั่วประเทศไทย ก้อนเล็กก้อนใหญ่ก้อนน้อยก้อนเท่านู้นเท่านี้หรือหาอย่างอื่นมาแทนหามาเยอะแล้วอะครับ ครับ ทำไปประมาณ 3 วันไม่ได้สักที ไม่ได้คือเรายังไม่พอใจหรือ หมายถึงว่าผู้กำกับไม่พอใจ อ๋อพวกเราโอเคละส่งไป ผู้กำกับ ไม่พอใจ ชาวฮ่องกง ลับา ไม่พอใจ ก็เลยไม่ไหวแล้ว แบบว่าตอนนั้นหงุดหงิดด้วย เหมือนเราประชดอะพี่ อ่าฮะ เราใส่แก้วเศษแก้วลงไปในแก้ว ผสมกับน้ำแข็งแล้วคน อันนั้นคือสุดท้ายแล้วใช่ไหม สุดท้ายแล้วคือแบบว่า สุดท้ยเดี๋ยคุณไม่ไหวแล้ว พอแล้วอะไรเงี้ยคือก่อนหน้านี้เราทำแล้ว ครับ พี่รีคอร์ดิสเขาก็บอกเอ้ยมันก็พอได้แล้วแหละอะไรเงี้ยเขาก็ถามว่าคิดว่ามันจะแบบใสกว่านี้ได้อีกไหมเราก็แบบขอลองสักทีวะอะไรอย่างเงี้ยก็กิ้งก็เลยใส่เศษแก้วผสมกับน้ำแข็งแล้วก็คนไป มันก็ใสมันใสมากพี่มันใสจนแบบมันเกือบจะฟังเป็นแก้วอยู่แล้วอะแล้วก็ส่งไปให้ผู้กำกับ ครับ ชอบพอเราทำสำเร็จอะเราจะรู้สึกว่าวินชนะว่ะ แล้วถ้าเสียงที่มันเป็นแบบไซไฟเลยอวกาศเลย ยังเป็นเสียงปืนเลเซอร์ใน Star Wars ใช่ไหมครับอันนี้เขาจะใช้วิศวกรรมทางเสียงนิดนึง เขาจะใช้หลักการที่บอกว่าย่านเสียงสูง ครับ จะเดินทางได้เร็วกว่าย่านเสียงต่ำเขารู้ทฤษฎีนี้ครับก็คือเขาหาเหล็กยาวๆมา ครับ แล้วเขาก็ขึงให้มันตึงนะครับ แล้วเขาก็ตีจากความยาวอีกฝั่งหนึ่ง ไปฟัง ใช่ มันก็จะเป็นฟิวเพราะว่าเสียงที่เร็วกว่ามันถึงก่อนเนี่ยครับ ครับ ย่านเสียงสูงมันถึงก่อนแล้วค่อยไปย่านเสียงต่ำตามไปทีหลังจริง ๆ แล้วเสียงมันว่าด้วยเรื่องของจินตนาการนะครับบางทีเราไปยึดติดกับมันไม่ได้ เราไปยึดติดว่าอย่างเสียงนกบินอย่างเงี้ยครับ ครับ เราจะไปยึดติดว่ามันต้องเป็นนกบินเท่านั้นไม่ได้ มันเอาอย่างอื่นมาแทนได้เหมือนกัน วัสดุอื่นที่ ครับ ใช้แทนได้เหมือนกัน ใช่ครับ สิ่งที่อยากจะทำเกี่ยวกับเสียงนะฮะ ครับ อยากจะทำต้องทำแน่ๆแต่ยังไม่ได้ทำ จริงๆ ตอนนี้เริ่มทำไปบ้างแล้วนะครับ ก็คือเป็นโปรเจกต์ที่เป็นทำเสียงสอนให้คนน้องๆตาบอด เราไปอัดเสียงอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอาไปให้น้องๆที่โรงเรียนตาบอดฟัง แล้วก็เพื่อที่จะสอนเขาว่ามันทะเลเป็นแบบนี้นะสี่แยกเป็นแบบนี้ หรือว่ารถไกลไหมต้องระวังยังไง ถ้าได้ยินเสียงดังขนาดนี้แสดงว่ารถอยู่ใกล้นะอะไรประมาณนี้ครับ คุณผู้ชมน้องๆที่เหมือนว่าตามองไม่เห็น ครับ ตั้งแต่กำเนิดเนี่ยนะครับ ครับ บางทีเขาได้ยินเสียงเขาไม่รู้ถูกไหมฮะว่าเนี่ยเสียงคือเสียงอะไร ใช่ครับ อ่า ก็มีทำบ้างแล้วเป็นโปรเจกต์ร่วมกับกันตนาสาวบ้าง ก็อยากให้น้องๆทำไปเรื่อยๆอะครับคือหมายถึงว่าทำหลายๆอย่างลองทำคือมันไม่ผิดที่เราจะลองอะไรไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าบางทีเราเจอสิ่งที่เราชอบแล้ว เรารู้สึกว่าเราชอบเปียโนมากเลย มันก็ไม่ผิดนะครับที่เราจะค้นหาต่อไป เพราะเราไม่จำเป็นต้องชอบอย่างเดียว ครับ เราอาจจะเจอสิ่งที่เราชอบมากกว่าไปเรื่อยๆค้นหาไปเรื่อยๆ จนมันไม่มีที่สิ้นสุดอะครับสำหรับคนที่น้องๆที่จบมาแล้วเราทำงานแล้วนะครับจะมีคนถามผมเยอะมากเลยว่าทำยังไงถึงเจอสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็ยึดมันเป็นอาชีพได้นะครับจริงๆแล้วถามว่าผมรักโฟลี่ขนาดนั้นไหมผมรักนะครับแต่ว่าบางทีมันก็ทำร้ายผมเหมือนกัน หมายถึงว่ามันก็โยนความเครียดมาให้ผมมันก็โยนความท้อมาให้ผมเหมือนกันอย่างเงี้ยครับสิ่งที่เราควรจะตอบโต้กับมันก็คือ หาทางทำให้มันสนุกอ่ะเหมือนกับมันเดินมาต่อยเราก็แค่ยิ้มให้กับมันอ่ะ คือโดนอยู่แล้วล่ะ โดนอยู่แล้วแหละครับ โดนอยู่แล้ว มันไม่มีอะไรที่มันง่าย มันไม่มีอะไรที่แบบมัน ครับ มันเร็วอะครับ เพียงแต่ว่ารับมาให้ได้ ใช่ แล้วก็ยิ้มกับมัน ใช่ครับมองแง่บวกไว้ครับ ครับผมน่ารักมากๆเลยนะครับ ผม ยินดีที่ได้มาเจอนะครับ ครั คุณ บ บิ๊กแล้วก็ได้พบสิ่งดีๆได้ฟังเสียงดีๆจากคุณบิ๊กขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับ
นี่คือสุดยอดมากคุณผู้ชมครับ ครับผม2แรงบันดาลใจดีๆแบบนี้นะครับฝากคุณผู้ชมด้วยเช่นเดียวกันครับอีกหนึ่งอย่างที่ผมว่าเป็นแรงบันดาลใจที่ดีเหมือนกัน อะไรครับ นั่นก็คือเว็บไซต์ดีสุด .com นั่นเองนะครับที่เป็นเว็บไซต์ที่เป็นศูนย์รวมความรู้และสาระบันเทิงต่างๆ ถูกต้อง นะครับเขาจะออกมาในรูปแบบของคลิปวิดีโอและมีคำอธิบายอยู่ โอ้โห เปิดเข้าไปเล่นง่ายๆครับแล้วก็สนุกด้วย เข้าไปใน dsuit.com นะครับเข้าไปเสร็จปั๊บเนี่ยเขาจะมีคลิปเราเลือกเลยฮะเราสนใจคลิปไหนเราเข้าไปดูคลิปนั้น พอดูคลิปจบปั๊บหลังจากดูคลิปเขาจะมีคำถาม ครับผม นี่แล้วเกมเนี่ยนะคะเขาจะเล่นออนไลน์พร้อมกันทีเดียว 3 คนต้องบอกเลยว่าคำถามเนี่ยนะฮะจะให้ตอบสูงสุด 1 คนเนี่ยจะได้ตอบ 2คำถาม ครับผม ทั้งหมดรวมกัน 3 คนเท่ากับว่ามี 6 ข้อมี6คำถาม ถ้าคุณตอบถูกนะครับคุณก็รับ 1 คะแนน ตอบถูกไม่ได้คะแนนไป คุณตอบผิดปั๊บ คนอื่นจะได้คะแนนเราไป ใช่คนละ 1 คะแนน ถูกต้อง นะครับก็เล่นกันไปครบ 6 ข้อปุ๊บเนี่ยนะฮะเรามาดูกันว่าใครที่มีคะแนนมากสุดคนนั้นคือผู้ชนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งอยากเพิ่มเติมมาไว้ อะไรครับ เล่นตรงนี้แล้วเนี่ยเขาอยากให้คุณสามารถสร้างช่องของตัวเองได้สร้างคลิปตัวเองให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาเล่นในคลิปของเราก็ได้เช่นเดียวกันหรือรวมถึงว่าอยากใช้ช่องทางตัวนี้ทำเป็นแบบสอบถาม อยากรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเราก็ได้ ถูกต้อง บริ ตั้ การ งคำถามมาไว้นะครับดึงดูดความคิดสร้างสรรค์ต่างๆทำให้คำถามของคุณหรือเกมของคุณสนุกให้คนเข้ามาเล่นก็ได้เช่นเดียวกัน โอ้โหวันนี้นี่เรียกได้ว่ามีแต่แรงบันดาลใจดีๆมีเกมสนุกๆจาก dsuit.com ครับ ด้วย ผม นะครับเสื้อผ้าดีๆก็มีให้คุณผู้ชมด้วยครับ นะฮะวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับจาก Giornado นะครับผม ห้องอาหารสวยสุดๆของเรานะฮะห้องอาหารญี่ปุ่นนะครับเบนิฮาน่านะครับที่โรงแรมอาวานีเอเทรียมกรุงเทพนะครับที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ครับเวลาดีๆนะครับเวลาแห่งแรงบันดาลใจนะฮะเจอกันทุกคืนวันจันทร์เวลาดี4 ทุ่มครึ่งนะครับกับเรา2คนทางช่อง18ในรายการ The Spy Man Show วันนี้เวลาหมดลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ สัปดาห์หน้าครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะครับไปสปายกับอาชีพนี้ครับ Woodcraft Designer และต่อเนื่องด้วยแอนิเมชันสัญชาติไทยที่ก้าวไกลสู่ระดับโลก เราเจอกันทุกคืนวันจันทร์เวลาดี4 ทุ่มครึ่งทางช่อง28กับเรา2คนในรายการ The The Spy Spy Man Man Show Show